สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋มปนัดดาสุดเศร้าอาลัยปูม้าร้องไห้หนักบุ๋มปนัดดาโพสต์เศร้าปูม้าน้องสุนัขที่อยู่กันมากกว่า10ปีพร้อมแคปชั่นอีโมติคอนเศร้าหนักข้อความว่าจากไปตลอดกาลแม่รักปูม้ามากนะลูกสุนัขตัวแรกของบ้านที่ทำให้สุนัขตัวอื่นมีชื่อปูตามขอบคุณที่รักกันมากกว่า10ปีหนูเก่งมากๆค่ะลูกแม่จะคิดถึงหนูตลอดไปเรามีคนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากอาทิเบลล่ารานีส่งกำลังใจปลอบว่ากอดๆนะคะฮันนี่พัดสอนก็คอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจด้วยว่าเสียใจด้วยนะคะรวมทั้งเก๋ชลดาก็ปลอบใจบอกว่าเสียใจด้วยนะคะพี่แอสไซบุ๋มปนัดดาน้องไปเป็นเทวดานะ All dog gone to heaven น้ำฝนพัชรินสุดเศร้าบอกด้วยว่าพี่บุ๋มขาเสียใจด้วยนะคะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ